หลังจากที่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการทางอากาศโจมตีใส่เมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเมื่อคืนวันอาทิตย์ส่งผลให้อาคารที่พักอาศัย3แห่งพังทลายมีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย15 รายอีกทั้งยังมีชาวปาเลสไตน์จำนวนมากติดอยู่ในซากอาคารทั้งนี้กลุ่มฮามาสก็ได้เผยแพร่คลิปตัวประกันออกมาล่าสุดซึ่งก็คือคีธ ซีเกลพลเมือง2สัญชาติอเมริกันอิสราเอลวัย64 ปีและออมรีมิรานชาวอิสราเอลวัย46 ปีโดยไม่ได้ระบุวันที่แต่ออมรีมิรานพูดว่าเขาถูกกักตัวมานานกว่า202 วันแล้วส่วนคีธ ซีเกลเอ่ยถึงเทศกาลปัสกาของชาวอิสราเอลที่อาจบ่งชี้ว่าเป็นคลิปที่บันทึกเมื่อไม่นานมานี้ในคลิปเชื่อว่าซีเกลและมิรานพูดต่อหน้ากล้องภายใต้การข่มขู่เช่นเดียวกับคลิปตัวประกันก่อนๆที่รัฐบาลอิสราเอลระบุว่าเป็นสงครามจิตวิทยาของฮามาสมิรานกล่าวว่าสถานการณ์ที่นี่เลวร้ายลำบากมีระเบิดอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาที่ต้องบรรลุข้อตกลงเพื่อนำพวกเขาออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยขณะที่ซีเกลพูดคล้ายกันว่าพวกเขาตกอยู่ในอันตรายมีแต่ระเบิดความเครียดและความหวาดกลัวก่อนซบหน้าร่ำไห้กับท่อนแขนวิดีโอปิดท้ายด้วยข้อความจากฮามาสถึงชาวอิสราเอลว่าผู้นำอิสราเอลไม่สนใจชะตากรรมของตัวประกันจงทำสิ่งที่ต้องทำก่อนสายเกินไปซิเกลถูกลักพาตัวไปพร้อมกับอาวีวาภรรยาขณะที่กลุ่มฮามาสบุกโจมตีหนองเลือดทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่7 ตุลาคมปีที่แล้วแต่ภรรยาได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อนเมื่อเดือนพฤศจิกายนผ่านข้อตกลงพักรบชั่วคราวครอบครัวของตัวประกันทั้งสองแถลงว่าการเห็นคลิปในวันนี้ตอกย้ำว่ารัฐบาลต้องบรรลุข้อตกลงให้เร็วที่สุดเพื่อนำทุกคนกลับบ้านเมื่อ3 วันก่อนฮามาสเพิ่งเผยแพร่คลิปเฮิร์สโกเบิร์กโพลินชาวอเมริกันเชื้อสายยิววัย24 ปีเป็นหลักฐานครั้งแรกว่าเขายังมีชีวิตอยู่โกเบิร์กโพลินตัดผมสั้นนั่งบนเก้าอี้พูดต่อหน้ากล้องเริ่มจากแนะนำตัวเองบอกชื่อพ่อแม่และวันเกิดเขาพูดว่าอยู่ที่นี่เกือบ200 วันแล้วซึ่งอาจบ่งบอกว่าคลิปนี้บันทึกก่อนวันอังคารที่23 เมษายนซึ่งเป็นวันที่สงครามกาซาครบ200 วันเนื้อหาที่พูดส่วนใหญ่เป็นการวิจารณ์รัฐบาลเบนจามิน เนทันยาฮูเช่นเดียวกับคลิปวิดีโอตัวประกันคนก่อนๆที่เชื่อกันว่าตัวประกันพูดอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบังคับโกเบิร์กโพลินกล่าวว่าขณะนี้รัฐมนตรีทั้งหลายนั่งดินเนอร์กับครอบครัวพวกเราตัวประกันยังอยู่ในนรกที่นี่อยู่ใต้ดินโดยไม่มีน้ำอาหารแสงแดดหรือยาที่เขาต้องการอย่างมากเป็นเวลานานแล้วก่อนปิดท้ายขอให้พ่อและแม่ที่เขารู้ว่ากำลังพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยให้เขาได้กลับบ้านเข้มแข็งและต่อสู้ต่อไปทั้งนี้การปล่อยคลิปตัวประกันคลิปที่2มีขึ้นขณะที่ฮามาสระบุว่ากำลังศึกษาข้อเสนอล่าสุดของอิสราเอลหลังจากอียิปต์ส่งคณะผู้แทนไปกรุงเทลอาวีฟเพื่อเริ่มไกล่เกลี่ยและฟื้นการเจรจาที่ชะงักกันไปก่อนหน้านี้ฮามาสปฏิเสธข้อเสนอหยุดยิง6 สัปดาห์แลกปล่อยตัวประกันที่เหลือจำนวน40 คนแต่ต้องการให้ยุติสงครามแบบถาวรให้อิสราเอลถอนทหารออกจากกาซาและให้ชาวปาเลสไตน์ที่หนีภัยสงครามกลับเข้าบ้านได้อย่างไม่มีข้อจำกัดมีรายงานว่าข้อเสนอล่าสุดอิสราเอลยอมลดจำนวนตัวประกันที่จะปล่อยแลกกับการพักรบชั่วคราวนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูยืนยันมาตลอดว่าปฏิบัติการทางทหารในเมืองราฟาจะเกิดขึ้นในเร็ววันแม้นานาชาติพยายามท้วงติงอิสราเอลเชื่อว่าเมืองราฟาเป็นสถานที่ที่แกนนำฮามาสมากบดานและคุมขังตัวประกันส่วนใหญ่แต่ก็เป็นเมืองที่ชาวปาเลสไตน์กว่าล้านคนในกาซาหลั่งไหลเข้าไปพักพิงหนีการถล่มของอิสราเอลในพื้นที่อื่นๆของฉนวนกาซาด้วยล่าสุดนายอิสราเอลแคชรัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลให้สัมภาษณ์กับสื่ออิสราเอลเมื่อวันเสาร์ว่าหากสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้อิสราเอลจะชะลอปฏิบัติการบุกเมืองราฟาออกไปแคชกล่าวว่าการปล่อยตัวประกันคือภารกิจสำคัญที่สุดของอิสราเอลต่อข้อถามที่ว่าภารกิจนี้รวมถึงการชะลอแผนการบุกเพื่อกำจัดฐานที่มั่นของฮามาสในเมืองราฟาของกาซาด้วยหรือไม่เขาตอบว่าใช่หากมีข้อตกลงปล่อยตัวประกันอิสราเอลจะระงับปฏิบัติการนี้อย่างไรก็ดีรอยเตอร์ตั้งข้อสังเกตว่าแคชเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของเนทันยาฮูแต่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรีสงครามที่ตั้งขึ้นเฉพาะกิจเพื่อดูแลเรื่องสงครามกาซาด้านเบนนีแกนส์หนึ่งในทีมคณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอล
และก็เป็นคู่แข่งของเนทันยาฮูที่เชื่อว่าถ้าเลือกตั้งใหม่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเขากล่าวว่าการแลกตัวประกันสำคัญกว่าการบุกราฟาซึ่งการออกมาแสดงท่าทีเช่นนี้ของแกนซ์น่าจะเป็นมาจากการที่กระแสการชุมนุมอิสราเอลเพื่อกดดันให้แลกตัวประกันเริ่มขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้อิสราเอลระบุว่าเมืองราฟาเป็นที่ตั้งของกองกำลังการสู้รบฮามาส4กองกำลังที่ได้รับการเสริมจากนักรบฮามาสที่ล่าถอยจากพื้นที่อื่นอิสราเอลจำเป็นต้องกวาดล้างกองกำลังทั้งหมดนี้จึงจะสามารถชนะการทำสงครามกาซาที่กำลังจะเข้าสู่เดือนที่7เมื่อนี้มีพรมแดนติดกับอียิปต์และมีชาวปาเลสไตน์กำลังลี้ภัยการสู้รบมากกว่าล้านคนก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันฮามาสเผยว่าระหว่างการเจรจาที่มีอียิปต์และกาตาร์เป็นคนกลางอิสราเอลได้แสดงท่าทีตอบสนองอย่างเป็นทางการต่อข้อเสนอล่าสุดของฮามาสเรื่องหยุดยิงแต่ฮามาสขอศึกษาท่าทีดังกล่าวก่อนจะให้คำตอบส่วนที่กรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกับตำรวจเมื่อคืนวันเสาร์เมื่อผู้ชุมนุมปิดทางหลวงโดยมีการจุดกองไฟและเดินตะโกนเรียกร้องให้มีข้อตกลงปล่อยตัวประกันในกาซาโดยทันทีเชื่อกันว่ายังมีตัวประกันถูกควบคุมตัวอยู่ในกาซามากกว่า130คนจากทั้งหมดประมาณ250คนประกอบด้วยชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติที่ถูกฮามาสลักพาตัวไปในการโจมตีอิสราเอลแบบไม่ทันตั้งตัวเมื่อวันที่7ตุลาคมปีที่แล้วและมีการปล่อยตัวประกันมาหลายชุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเช่นกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ